we would like to remind you that we are a cashless facility. Cash payments are not accepted in any case. Please make sure to prepare a cashless payment method, such as mobile banking, credit, or debit card. We apologize for any inconvenience and thank you for your understanding and cooperation. ขอประชาสัมพันธ์ค่ะสนามแบดมินตันของเราจะปิดบริการในเวลา 22 นาฬิกาคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สแกนบัตรจองรถสามารถนำคูปองสแกนได้ที่ reception แบดมินตันทุกครั้งก่อนออกจากพื้นที่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดทำการเช่ารองเท้าและไม้แบดมินตันขอรบกวนคุณลูกค้าส่งคืนที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าก่อนเวลา 22 นาฬิกา 10 นาทีค่ะขอบคุณค่ะขอประชาสัมพันธ์ค่ะสนามแบดมินตันของเราจะปิดบริการในเวลา 22 นาฬิกาคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สแกนบัตรจองรถสามารถนำคูปองสแกนได้ที่ reception แบดมินตันทุกครั้งก่อนออกจากพื้นที่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดทำการเช่ารองเท้าและไม้แบดมินตันขอรบกวนคุณลูกค้าส่งคืนที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าก่อนเวลา 22 นาฬิกา 10 นาทีค่ะขอบคุณค่ะขอประชาสัมพันธ์ค่ะสนามแบดมินตันของเราจะปิดบริการในเวลา 22 นาฬิกาคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สแกนบัตรจองรถสามารถนำคูปองสแกนได้ที่ reception แบดมินตันทุกครั้งก่อนออกจากพื้นที่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดทำการเช่ารองเท้าและไม้แบดมินตันขอรบกวนคุณลูกค้าส่งคืนที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าก่อนเวลา 22 นาฬิกา 10 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ
Okay. One.